ปีที่แล้วหรือเปล่านะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอันตรายจากการเดินป่าหน้าฝนนะครับต้นไม้ล้มครับซึ่งมันจะอันตรายมากถ้าเราเดินในห้วยเพราะต้นไม้พวกนี้มันผุหมดแล้วครับพอฝนตกหนักๆมันเกิดการดูดซึมน้ำเข้าไปครับทำให้มันมีน้ำหนักแล้วมันก็ล้มลงมานะครับอันตรายมากครับถ้าเราอยู่ในลำห้วยก็หน้าฝนก็ต้องระวังให้ดีนะครับอันตรายนี่ก็เป็นพืชอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ถ้าเราเข้าป่าแล้วเราสามารถกินได้นะครับแถวบ้านผมเขาเรียกว่าผักหนามนะครับลำต้นจะเป็นหนามๆอย่างนี้นะครับใบก็จะเป็นทรงนี้เลยครับนะครับเราจะใช้ยอดอ่อนของมันครับในการกินสามารถต้มกินนะครับนี่ครับมีอีกต้นนะเดี๋ยวผมจะหายอดอ่อนให้ดูนะครับเมื่อกี้เห็นแวบๆตรงไหนวะตรงนี้นะครับนี่นะครับปึ๊บนี่ครับยอดอ่อนก็จะเป็นอย่างนี้นะครับสามารถต้มกินกับน้ำพริกได้ครับอร่อยด้วยผักหนามนะครับก็เป็นพืชอีกชนิดหนึ่งครับถ้าเกิดเราหลงป่าแล้วว่าไม่รู้จะกินผักอะไรไม่รู้ผักอะไรกินได้บ้างครับก็นี่กินได้
น่าเชื่อมีตัวใหญ่นะน่าเชื่อครับตอนนี้ก็ถึงเวลาต้องกลับบ้านแล้วนะครับตอนนี้ก็3 โมงเย็นนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องเดินทางย้อนออกไปแล้วครับก็ใช้เวลานานพอสมควรครับออกไปข้างนอกตอนเข้ามาไม่รู้สึกครับว่ามันไกลมันจะไกลตอนออกนี่แหละครับก็ขอบคุณนะทุกคนที่ติดตามชมกันนะครับเดี๋ยวทริปหน้าผมจะไปตกปลาที่ไหนรอชมกันนะครับ